แครอทให้กินหน่อยครับอ่าอ่าโอ้โหกว่าจะฝานออกน้ำลายยืดเลยครับนี่สวัสดีครับวันนี้ปกป้องมาทำอะไรครับมาทำกับข้าวเหรอไหนกับข้าวหนูไปซื้อมาจากที่ไหนเนี่ยโอ้โหไปซื้อมาจากที่ตลาดโอ้นี่ไงครับเนี่ยเราไปซื้อมาจากที่ตลาดนะครับแต่ว่าเราแกะไว้แล้วนะเอาเดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเอาดูหน่อยปกป้องหยิบมาดูหน่อยเลยข้างในมีอะไรครับโอ้นี่เขามีอะไรเนี่ยโอ้โหเตาแก๊สนะครับอันนี้อะไรฮะอ๋อเขียงครับใช่ไหมเขียง ที่หั่นแครอทปกป้องบุญไม่ชัด เอามีอะไรอีกโอ้ยมีมีดด้วยอุ้ยเอาวางไว้แหมนี่คืออะไรโอ้ยเหยือกน้ำวางไว้ครับวางไว้วางดีๆวางดีๆวางดีๆอันนี้คืออะไรไม่ใช่ดิฝาหม้อ ฝาหม้อไหนเอาหยิบมานี่อะไรโอ้ส้มวางไว้เอาส้มเอาอันนี้อะไรโอ้หม้อครับหม้ออันนี้คืออะไรไหนแอปเปิ้ลโอ้แอปเปิ้ลอันนี้อะไรครับเนี่ยแครอทโอ้แครอทข้างในอะไรมีอะไรอีกเนี่ยหม้อทอดโอเคหม้อทอด อันนี้อะไรครับแตงโมโอ้น้ำอีกน้ำมีกี่อันเนี่ยอันนี้อะไรครับสตรอเบอรี่โอ้หมดแล้วโอเคไหนเรียงดีๆหน่อยเรียงดีๆซิมีอะไรบ้างเหยือกน้ำมีกี่อันเหยือกน้ำมี2 อันไหนอะไรเนี่ยอันนี้ส้มอันนี้อะไรแครอทอันนี้อะไรครับสตรอเบอรี่นี่อะไรโอ้แตงโมนี่อะไรครับเนี่ยอะไรนี่มันใช่นะเนี่ยอันนี้มะเขือเทศเปล่ามะเขือเทศ มะเขือเทศลูกมะเขือเทศอันนี้อะไรเนี่ยมีดโอเคอันนี้นี่หม้อใช่ไหมครับโอเคหม้อโอ้นี่กระทะเปล่าเนี่ยหม้อเหมือนกันเหรอกระทะไม่ลูกกระทะ แตงโมกิ้งไว้เอานี่หม้อเอากระทะอันนี้โอ้เตาแก๊สนะครับเตาแก๊สมาอันนี้อะไรเขียงโอ้วันนี้เดี๋ยวอยากกินแตงโมจังเลยทำไงเอาขอซื้อแตงโมหน่อยแตงโมทำไงครับอุ้ยจะต้มแตงโมให้กินเหรอเนี่ยใช่ปะเนี่ยแตงโม อุ้ยเอามีดมามีดหั่นแตงโมเหรอครับไหนหั่นแตงโมให้ดูหน่อยอุ้ยหั่นสุดทางนี่โอ้โหอุ้ยผ่าครึ่งเลยด้วยดูดิโอ้ยต้มแตงโม โอ้ยต้มแตงโมเหรอครับเนี่ยโอ้ปกป้องต้มแตงโมให้กินนะครับนี่เป็นคือกรรมวิธีรุ่นใหม่นะครับในการต้มแตงโมปกติเขาจะกินสดๆนะครับแต่ปกป้องต้มให้กิน มันใช่ไหมเนี่ยเอาแตงโมสุกยังโอเคสุกแล้วติ้งตองโอ้โหแตงโมสุกแล้วนะครับเอาแตงโมให้กินหน่อยโอ้โหแตงโมหอมไหมลองดมดูสิโอ้หอมมากแตงโมอุ้ยอะไรเนี่ยเอาแตงโมไปวางไว้ที่อะไรไปไว้ที่น้ำเอาเทน้ำโอ้ดูจินตนาการปกป้องนะครับเอากินได้ยังครับเนี่ยไหนแตงโมโอเคป้ากินแตงโมโอ้โหแตงโม แตงโมต้มนะครับอันนี้โอเคกินแตงโมมัมโอ้โหแตงโมเอาหมดแล้วไปครึ่งนึงเอาตอนนี้อยากกินสตรอเบอรี่ครับอยากกินสตรอเบอรี่เอาทำสตรอเบอรี่ให้กินหน่อยแล้วเอาหั่นสตรอเบอรี่โอ้โหปกป้องกำลังหั่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กระเด็นเลยเอากินได้ไหมเนี่ยต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับต้มก่อนเหรอโอ้โห
ทุกอย่างต้องต้มก่อนนะครับปกป้องเป็นคนสะอาดเนาะเอาต้มต้มแล้วเปิดเตาแก๊สเปิดเตาแก๊สหน่อยนี่ไงเตาแก๊สต้มแล้วต้มโอ้ต้มสตรอเบอรี่อีกแล้วครับนี่ของสดทั้งนั้นเลยแต่ปกป้องต้องต้มหมดเลยเอาเรียงใหม่โอเคเอาเสร็จยังครับสตรอเบอรี่เสร็จยังมาเอาสตรอเบอรี่มากินหน่อยทิงตองโอ้สุกแล้วปกป้องกำลังเปิดสตรอเบอรี่ว้าวสตรอเบอรี่สุกแล้วเอามากินหน่อยไหนปกป้องกินให้ดูหน่อยว่าสุกอร่อยเปล่าไหนปกป้องลองกินให้ดูหน่อยสิโอ้ยใส่แก้วกินด้วยอร่อยไหมอร่อยเปล่าอร่อยโอ้ยอันนี้คืออะไรเอาต้มแครอทให้กินหน่อยต้องเอามีดปาดก่อนครับหั่นผ่าครึ่งได้ด้วยอันนั้นอะไรครับน่ะส้มเหรอดูปกป้องจริงจังมากเลยโอ้โหฝานได้แล้วผ่าครึ่งได้เลยน้องๆดูสิผ่าครึ่งได้หมดเลยเนี่ยปกป้องเก่งไหมเก่งเหรอเอานี่ต้มอะไรครับต้มไหนสตรอเบอรี่หรือส้มเนี่ยเปิดเตาแก๊สไหนเสียงเตาแก๊สไงเอาอีกมันมีหม้ออีกอันนึงเปล่าไหนหม้ออีกอันนึงต้ม2อันเลยครับอันนั้นคืออะไรครับแครอทเหรอเอ้ยอะไรนะอันนี้คืออะไรอันนี้มะเขือเทศดูมันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแน่นมากเลยปกป้องโอเคออกแล้วเอาใส่ในหม้ออีกอันนึงครับตอนนี้ปกป้องใส่อีกหม้ออันนึงนะโอเคต้มให้กินหน่อยอันนี้เปิดร้านขายของยังครับเนี่ยเปิดแล้วโอเคนี่ต้มพร้อมกัน2หม้อเลยไหนหม้อนี่คืออะไรเนี่ยโอ้นี่ต้มส้มอยู่นี่ต้มอะไรโอ้ต้มมะเขือเทศมะเขือเทศสุกหรือยังสุกแล้วเปิดได้เลยติ้งนองติ้งตองโอเคสุกแล้วไหนขอชิมหน่อยกินได้หรือเปล่านี่อุ้ยโอ้หอมมากเลยเอาใส่อะไรไม่มีจานเหรอครับไม่มีจานก็ใส่แก้วแทนหรอเอาโอ้โหเอานี่ส้มใส่แก้วเลยครับเอามะเขือเทศก็ใส่แก้วเอากินยังไงเนี่ยไหนกินให้พี่ๆดูหน่อยให้พี่ๆดูหน่อยกินไงโอ้โหกินแบบนี้นะครับไหนลองกินด้วยหน่อยกินแบบนี้นะครับนี่มัมโอ้โหดูปกป้องกินเนี่ยครับกินรุ่นใหม่แบบนี้โอเคต่อเหรอต่ออะไรอีกไหนเดี๋ยวตอนนี้อยากกินน้ำจังเลยมีน้ำกินหรือเปล่าไหนเอาหาน้ำให้กินหน่อยไหนน้ำอยู่ไหนอุ้ยสตรอเบอรี่หล่นไปข้างล่างเหรอเอาสตรอเบอรี่มากินหน่อยแล้วอันนี้มันจะประกอบกันได้นะครับน้องๆดูนะครับเนี่ยประกอบเนี่ยแตงโมก็ประกอบกันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้อันนี้มะเขือเทศประกอบกันเข้าไปอันนี้ส้มใช่ไหมครับส้มอยู่ไหนนะเอาปกป้องหาไม่เจอนี่ไงอยู่ตรงนี้ปกป้องหาไม่เจอประกอบกันโอเคประกอบกันแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ยแครอทประกอบกันโอเคเสร็จแล้ววันนี้ปกป้องทำกับข้าวเสร็จยังเหลืออะไรครับเหลือเต็มเลยเอาไหนกินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อยเร็วไหนเครื่องคิดตังค์อยู่ไหนเนี่ยเครื่องคิดตังค์ได้เอามาหรือเปล่าไม่มีเครื่องคิดตังค์ไหนเครื่องคิดตังค์ไปหาเครื่องคิดตังค์หน่อยเร็วโอเคเดี๋ยวไปหาเครื่องคิดตังค์ก่อนนะเอาไหนปกป้องคิดตังค์หน่อยว่าป๊ากินทั้งหมดกี่บาทแล้วเนี่ยกินหมดตั้งเยอะแล้วทั้งหมดกี่บาทครับ300 บาทแพงไหมเนี่ยไม่แพงเนาะ300 บาทเอาไป500 บาทเลยคิดตังค์ด้วยโอ้ยกำลังตอนนี้ปกป้องคิดตังค์อยู่นะครับคิดตังค์เสร็จยัง
เสร็จแล้วทอนมายังทอนมาให้หน่อยทอนตังค์มาให้ด้วยโอเคตอนนี้คิดตังค์อยู่นะครับไหนหันพี่ดูหน่อยเครื่องคิดตังค์เป็นยังไงโอ้โหมีเครื่องคิดตังค์สิโอ้โหนี่เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยปกป้องกำลังคิดตังค์อยู่นะครับเอาโอเคทอนตังค์ให้ด้วยโอเคทอนหน่อยโอเคครับเอามาโอเคปิดร้านแล้วนะวันนี้โอเคครับปกป้องปิดร้านแล้วเดี๋ยวปกป้องจะมาเปิดร้านใหม่นะปิดร้านแล้วนอนหลับเลยเหรอโอ้โหนอนหลับแล้วครับดูนี่ปกป้องปิดร้านแล้วนอนหลับเอาไหนหันหน้าให้ดูให้พี่ๆดูหน่อยนอนหลับแบบไหนไหนหลับยังไงเนี่ยโอ้โหหลับแล้วดูสิปิดร้านปุ๊บหลับเลยไหนโกนให้ฟังหน่อยโอ้ยผมโกนอุ้ยนี่ละเมอหรือเปล่าคนที่ครับเจ้าของร้านปิดร้านแล้วก็นอนหลับเลยนะโอ้โหดูสิของก็ไม่เก็บหลับแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ปกป้องต้องลาไปแล้วนะดูสิเจ้าของร้านหลับแล้วไม่ไหวแล้วนะบายสำหรับคลิปนี้ปกป้องไปแล้วนะปกป้องนอนหลับแล้วนะอย่าลืมติดตามปกป้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้หลับแล้วโกนเลยโอ้ยตกใจเลยโอเคครับบ๊ายบาย